สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการอบรมครูวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม Eastside Union High School District เมืองซานโฮเซรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาและคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำหรับวันนี้เป็นหัวข้อ Chemistry ซึ่งเป็นครั้งที่2ของวิชา Chemistry นะคะสำหรับวันนี้วิทยากรรับเชิญของเราคือรองศาสตราจารย์ดร.สุภวรรณและดร.ดวงกมลจากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยส่วนวิทยากรของ Eastside Union High School District คือคุณโจขอเชิญอาจารย์สุภวรรณค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็จะเป็นเคมีตอนที่2นะคะซึ่งวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตารางเพอริโอดิกนะคะแล้วก็จะมีการทดลองนะคะต่างๆประมาณ9เรื่องด้วยกันนะคะก็วันนี้ก็อาจารย์ดวงกมลนันทศรีนะคะก็มาเป็นวิทยากรช่วยเราในวันนี้ด้วยค่ะเรียนเชิญอาจารย์ดวงกมลค่ะสวัสดีค่ะก็ยินดีนะคะที่ได้มาเป็นวิทยากรวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวก็รบกวนท่าทางอาจารย์โจพร้อมก็เริ่มได้เลยไหมคะอาจารย์Joe we are ready I'll split my prize with Please you start Good evening or good morning I am very excited and honored to be here again to share this lesson with you. I hope they are being useful for you. ค่ะวันนี้วิทยากรเราก็เป็นท่านเดิมนะคะคือโจแดมสันบิกนะคะก็วันนี้ก็เป็นเรื่องของเคมีอีกครั้งหนึ่งนะคะOkay go on please Okay I thought I would share one more time the bottle trick with you. Again, all you have to do is just twist the bottle. ถ้าใครได้ดูตอนเรื่องของฟิสิกส์นะคะเรากำลังจะทดลองให้ดูเกี่ยวกับเรื่องของความดัน จำได้ไหมคะเราความดันอากาศนะคะเดี๋ยวดูนะคะดูซิว่าเขาทำแล้วเนี่ยที่ให้เราสังเกตเห็นคือจะมีควันสีขาวเกิดขึ้นจำได้ไหมคะอันนั้นคือการที่เราเปลี่ยนความดันนะคะเราอัดความดันเข้าไปแล้วภายในเนี้ยก็มีน้ำนะคะไอน้ำอยู่นะคะแล้วจะเห็นควันขาวๆนั่นก็คือความร้อนเวลาเราอัดนะคะอัดความดันเข้าไปเนี่ยภายในขวดเนี่ยจะมีอุณหภูมิสูงกว่าภายนอกเสร็จแล้วพอเขาค่อยๆเปิดฝาออกนะตอนที่ฝากระเด็นออกตอนนั้นเนี่ยน้ำภายที่อยู่ภายในเนี่ยค่ะก็จะออกมาที่มาเจอกับความเย็นข้างนอกคือเย็นกว่าภายในขวดเราก็เห็นเป็นควันขาวๆ Thank you very much I think some of us did get it like you did Okay that is good So our first lesson tonight for chemistry is the periodic table of teen elements ค่ะเริ่มแรก Translate please ค่ะเริ่มแรกนะคะวันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับตารางธาตุนะคะแต่จะไม่ค่อยเหมือนกับตารางธาตุที่เราสอนนักเรียนตามโรงเรียนสักเท่าไหร่อาจจะเป็นแนวทางเพื่อให้นักเรียนพอที่จะทราบถึงว่ามันจะแบ่งอะไรกันยังไงนะคะเดี๋ยวลองดูกิจกรรมเขาว่าจะทำให้นักเรียนเรามีความเข้าใจอะไรได้มากขึ้นนะคะก็จะเริ่มจากที่เป็นตารางนะคะที่อาจารย์ได้แจกไปนะคะจะมีอยู่2ตารางใช่ไหมคะมีเป็นperiodic table of the teen elements กับ Thai elements นะคะตอนนี้ขอเริ่มแบบ teen elements ของเขาดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูของ Thai element ทีหลังนะคะ Okay This is an introductory lesson for our students to the periodic table and many of our students have not heard of elements before or are not familiar with the periodic table and so while we can tell them about Mendeleev and how he invented the periodic table we have made this version of a periodic table that may make more sense for our students Translate pleaseค่ะอันนี้เขาก็บอกว่าสาเหตุที่เขาทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเด็กเนี่ยจะยังไม่เคยรู้จักเกี่ยวกับการที่สารในที่มีอยู่ในโลกเราเนี่ยนะคะว่ามันจะแบ่งออกเป็นกลุ่มอะไรยังไงบ้างเป็นกลุ่มอะไรยังไงเขาก็เลยคิดค้นกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ
เหมือนกับว่าเป็นการจัดระบบของสารชนิดหนึ่งหรือว่าอะไรอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะให้มันมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นอะไรเดียวกันแล้วก็มาจัดเรียงกันซึ่งอันนี้ก็จะทำให้นักเรียนของเราเนี่ยมีความเข้าใจในการจัดระบบมากขึ้นนะคะ So, special for you, I made a copy that had some different elements, but some things that might be common to Thailand. So I added instead of some of the different kinds of clothes we had here, I added some other things, a durian fruit, an elephant, and namprik. Maybe some more common things. ค่ะอันนี้เขาบอกว่าอันที่เขาทำทางนู้นเนี่ยนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเข้ากับทางสังคมของเขาไม่ว่าจะเป็นชื่อชนิดอาหารหรือว่าชื่อผลิตภัณฑ์สินค้านะคะแล้วเขาก็ได้ทำในลักษณะเดียวกันแต่ได้เปลี่ยนบางชนิดเนี่ยเป็นของในประเทศไทยนะคะอย่างเบอร์4เนี่ยนะคะจะเป็นอาหารแลมเพียนะคะแต่พอมาเป็นของไทยเขาก็ได้เปลี่ยนเป็นน้ำพริกนะคะเบอร์8อาหารก็เปลี่ยนไปเหมือนกันนะคะเป็นผัดไทยเบอร์10ชื่อนักร้องก็เปลี่ยนไปนะคะเนี่ยค่ะก็จะได้ทำให้นักเรียนของเราเนี่ยมองชนิดของสิ่งที่มีลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยมองออกนะคะดูเหมือนว่าตอนนี้เขา This activity. Yeah, please continue. Sorry. Okay. This activity is about the arrangement of the periodic table and demonstrates the idea of the groups in vertical columns and the periods in horizontal rows. I'm sorry, in horizontal rows. And so you have to cut out all of the different elements, and you should have 25 boxes. ค่ะตอนนี้นะคะเขาก็เริ่มอธิบายว่าเขาจะต้องเริ่มตัดกล่องเล็กๆตรงนี้นะคะเศษกระดาษเล็กๆตรงนี้ตามที่ในตารางเนี่ยค่ะตัดเลยเพื่อที่จะได้นำจัดเรียงตามแถวแล้วก็ตามแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะเพื่อที่จะให้ดูว่ากรุ๊ปไหนมันเป็นยังไงนะคะเนี่ยค่ะเขาก็กำลังทำการตัดอยู่นะคะซึ่งเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมดประมาณ25ชีทเล็กๆนะคะหรือ25กล่องเล็กๆแต่จะพบว่าบางเลขเนี่ยจะหายไปนะคะแต่เดี๋ยวลองฟังเขาเฉลยดูว่าที่มันจะหายไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรยังไงนะคะ So what I do with this activity is I give each student a complete sheet like this, and they must cut them out and then arrange them into what they think are similar groups. So what different groups do you see that are similar? ค่ะหลังจากตัดแล้วนะคะเขาก็ให้นักเรียนเนี่ยค่ะเรียงตามกลุ่มยังไม่ต้องเรียงก็ได้ค่ะอาจารย์เอามากองไว้ด้วยกันถ้าสิ่งไหนที่เป็นในกลุ่มเดียวกันเนี่ยอาจารย์ก็จับมากองไว้เป็นกองนะคะอาจจะได้สักประมาณ 5-6 กองนะคะอาจารย์ลองค่อยๆเริ่มดูไปตั้งแต่แรกนะคะเบอร์1ก็จะเป็น Nike รองเท้า Nike ใช่ไหมคะเบอร์ถัดไปเบอร์4ก็จะเป็นพวกในกลุ่มอาหารนะคะเบอร์13ถัดมาก็เป็นกลุ่มรองเท้าอีกละอันนี้ก็แสดงว่าเบอร์1กับเบอร์13เนี่ยน่าจะมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะอาจารย์ก็ลองให้นักเรียนเนี่ยทำตัดออกมาแล้วก็จัดเป็นกลุ่มๆนะคะ And so you might notice that there is a group that are all singers or artists, including my favorite Bird Tong Chai, Tata Young, and Mai Charanpura. Those are my personal favorites. ค่ะอันนี้เขาก็มีแซวเมืองไทยนิดหน่อยนะคะก็คือว่าเขาบอกว่าอย่างกรณีที่เบิร์ดธงชัยทาทายังแล้วก็ใหม่เจริญปุระเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นคล้ายกับเป็นซูเปอร์สตาร์เมืองไทยเนี่ยเขาชอบคาแรคเตอร์ตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะจัดมาไว้ในกลุ่มเดียวกันในลักษณะเนี้ยนะคะนี่ก็ดูเหมือนกับว่าเขากำลังจะเริ่มทำอยู่แล้วเขาก็เริ่มติดกระดาษกาวไว้ข้างหลังละเพื่อที่จะเตรียมจัดให้มันอยู่ในแถวเดียวกันนะคะ ค่ะเข้าใจว่าอันนี้นะคะก็คือจะทำให้เราคุ้นเคยการแบ่งจัดกลุ่มนะคะอันนี้เราบอกเมื่อกี้บอกเขาอธิบายว่าจะแบ่งเป็นทั้งในแนวตั้งและแนวนอนนะคะงั้นเดี๋ยวเวลาเราจัดกลุ่มเนี่ยเราจัดกลุ่มชนิดใช่ไหมคะชนิดของเรื่องนี่นะคะก็จะมีของใช้เป็นรองเท้าอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ดารานักร้องอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเขาบอกว่าเขาคนโปรดของเขาก็คือเบิร์ตธงชัยนะคะแล้วก็ทัทยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะใหม่เจริญปุระนะคะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้คือเข้าใจว่าเทคนิคเขาคือให้เอาเรื่องอะไรที่นักเรียนคุ้นเคยและจะได้ง่ายขึ้นนะคะให้เข้าใจว่าการจัดแบ่งของตารางธาตุเนี่ยเป็นอย่างไร What I am going to do tonight is organize these for you onto a board, and then you can create your own periodic table that represents the elements in similar columns and increasing numerical order from left to right. ค่ะในขณะนี้เขาก็กำลังเตรียมให้เราเหมือนกับที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะโดยที่เขาบอกว่าพอหลังจากที่เขาจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมาจัดกลุ่มที่มีลักษณะเหมือนกันพวกกีฬาเหมือนกันหรือว่าอาหารเหมือนกันรองเท้าเหมือนกันเนี่ยนะคะก็จัดอยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกันนะคะโดยที่แนวตั้งเดียวกันเนี่ยก็ต้องเรียงตามลำดับจากเลขน้อยไปเลขมากนะคะแนวตั้งค่ะส่วนแนวนอนนะคะก็เหมือนกันซึ่งแนวนอนก็จะต้องเรียงจากเลขน้อยไปเลขมากจากซ้ายไปขวานะคะ So the only instructions I give my class are to cut them out, put them in similar groups, and then organize them so that they are in numerical order, 1 until the last number they find. But that they also have to be in groups from top to bottom. And so I tell them to start with number 1, which in this case is the Nike shoes. And so number 1 will go in the top left corner. ค่ะนี่เขาก็เริ่มทำแล้วนะคะหลังจากแบ่งกลุ่มเสร็จก็เริ่มจะนำมาจัดลงในส่วนที่เราจะทำให้มันเป็นระเบียบมากขึ้นมองเป็นระบบมากขึ้นนะคะโดยเริ่มจากเลข1ก่อนนะคะตามที่กล่าวไปเมื่อตะกี้ว่าเราจะเริ่มจากเลขน้อยไปเลขมากจากแนวตั้งด้านบนนะคะมาด้านล่างนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นว่าเบอร์1เนี่ยจะเป็นรองเท้าไนกี้ใช่ไหมคะก็จะอยู่ด้านมุมด้านซ้ายด้านบนนะคะแล้วหลังจากนั้นก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะอาจารย์ลองทำตามไปก่อนนะคะคาดว่าตอนนี้อาจารย์น่าจะแบ่งกลุ่มได้หลายกลุ่มแล้วใช่ไหมคะได้ตกลงได้5กลุ่มหรือเปล่าคะได้กี่กลุ่มคะได้3ได้อะไรบ้างคะ singers แล้วก็มีอะไรคะ transportation Okay, go on, please. And so the next number, obviously, is number 2, but there is no number 2. So then my students will get frustrated, and I say, well, go to the next number. And so they find number 3, and number 3 is also a pair of shoes. ค่ะหลังจากที่ติดเบอร์1แล้วนะคะนักเรียนของทางโจเนี่ยเขาก็ได้หาว่าเบอร์2มันอยู่ตรงไหนจะได้เอามาติดให้เรียงกันใช่ไหมคะแต่พบว่าเบอร์2เนี่ยไม่มีในที่เขาให้มานะคะก็อาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นดูเบอร์ถัดไปละกันก็เป็นเบอร์3ทีนี้เบอร์3เนี่ยพอหยิบออกมาเบอร์3ก็เป็นชนิดของรองเท้าเหมือนกันแต่เป็น Adidas นะคะก็พบว่าน่าจะเป็นลักษณะเหมือนกับในกลุ่มที่1ก็คือกลุ่มรองเท้าเพราะฉะนั้นเบอร์3ตรงนี้ก็ไปอยู่ในตำแหน่งด้านล่างของ Nike Shoe นะคะ
ของรองเท้าไนกี้ก็ได้ติดเบอร์ 3 ลงไปในด้านล่างนะคะ Joe, now I know what you mean. We didn't get the pictures out for most of them. But anyway, we can read it. We can read it. That's okay. Okay, that's too bad because the pictures really help, especially for our students that are learning English. They have the pictures on there, and so it helps them to be able to visualize and put them in order. Yes, We will know. try and send another copy that has the pictures. It doesn't come out either, but it's okay for today. But when we're gonna do the Right. exercise, we will make sure that the pictures We come can out fax too. it. Yeah. Fine. We can either fax it or I can send a PDF that will have the pictures. So the next number then is number 4, and so that goes right after number 3. And even though it is a food, it goes next to number 3, which is the shoes. The next number is 5. I'm sorry, go ahead, translate. โอเค ต่อไปนะคะเบอร์ 4 ใช่ไหมคะ ถัดจากเบอร์ 3 แล้วก็เบอร์ 4 ทีนี้เบอร์ 4 เนี่ยเป็นกลุ่มของอาหารจะคนละกลุ่มกัน ถ้าอาจารย์ดูเบอร์ 4 ของไทยจะเป็นน้ำพริกใช่ไหมคะ น้ำพริกเนี่ยไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกับรองเท้า เพราะฉะนั้นน้ำพริกก็ต้องมาอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งก็คือตั้งแถวใหม่นะคะ จะเป็นค่ะ เป็นคอลัมน์ก็คือเป็นแถวแนวตั้งนะคะ ถัดจากเบอร์ 3 ก็ติดอยู่ตามที่อาจารย์โจกล่าวนะคะ เมื่อตะกี้ที่อาจารย์สุภวรรณได้คุยกับทางอาจารย์โจก็บอกว่าเนื่องจากว่าไฟล์ที่เราได้มาเนี่ยมันไม่มีรูปนะคะ ถ้าอาจารย์จะนำไปใช้ในกิจกรรมที่โรงเรียนก็อาจจะเพิ่มเติมรูปให้นักเรียนเพื่อที่จะทำให้จัดกลุ่มได้ง่ายขึ้นนะคะ And so the next number is 5, but there is no number 5. And so I tell my students to use the next number they find. And so they will put number 6, and usually they will not leave a space. They will put number 6 right next to number 4. And so later on they will confuse their order and they will have to fix it. So for this tonight, I will leave the space for number 6. But usually they will just put 6 right here. Translate? ค่ะ คืออย่างนี้นะคะ ถัดไปเบอร์ 5 พบว่าในแผ่นของอาจารย์ไม่มีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็ดูเบอร์ถัดไปเหมือนเช่นเบอร์ 2 ไม่มีดูเบอร์ 3 นะคะ นี่ก็ดูเบอร์ 6 เบอร์ 6 ของอาจารย์เป็นดิกกี้ใช่ไหมคะดิกกี้คาดว่าน่าจะเป็นยี่ห้อของเสื้อเครื่องแต่งกายนะคะก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะแต่เขาบอกว่าเราก็ไม่ได้วางตรงที่5นะคะเพราะว่าตรงตำแหน่งนั้นเนี่ยเว้นไว้สำหรับเบอร์5นะคะเราก็เถิบมานิดนึงเบอร์ 6 ก็เถิบมานิดนึงเดี๋ยวดูว่าเพราะอะไรจึงจะเถิบมานะคะอันนี้เขายังไม่ได้เฉลยอาจารย์รบกวนวางไปตามนั้นก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวดูของที่เหลือของเราว่ามันพอจะจัดกลุ่มไหนบ้างก็จะจัดไล่ลงมาตามแถวนะคะ Now we don't know what Dickies is. Is that what kind of product or what? Is a You don't know what? Yes, Dickies. I'm sorry. Dickies are a brand of clothes. On my picture, it shows a pair of pants. Sorry for that. ค่ะ Dickies ก็เป็นยี่ห้อของกางเกงนะคะเขาบอกว่าบังเอิญของเราเนี่ยไม่มีรูปเราก็เลยดูยากค่ะแต่ถ้าเป็นเมืองไทยอาจารย์ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นยี่ห้อที่เด็กๆเขารู้จักกันก็ได้นะคะ Their logo is a gorilla, and that's why it says strong enough for a gorilla. Okay, go on. Okay. The next number then is 7, which are some sandals, and then 8, which is pad thai, and 9 is a tuk-tuk. ค่ะ ตอนนี้เขาก็ไล่ไปเรื่อยๆนะคะเบอร์ 7 เบอร์ 8 เบอร์ 9 เบอร์ 7 เป็นแซนดลนะคะรองเท้าแตะนะคะเบอร์ 8
เป็นผัดไทยแต่เขาก็ยังเรียงไปในแนวนอนอยู่เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวดูซิว่าทำไมเรียงไปในแนวนอนทั้งที่มันเป็นกลุ่มของอาหารเหมือนกันก็น่าจะมาไว้ในแถวเดียวกันใช่ไหมคะเบอร์ 9 เป็นตุ๊กๆนะคะอันนี้เขาเรียงถึงเบอร์ 9 อยู่นะคะ Now I finished What is important? What is important is that the students are doing this on their desk, organizing them. They are not pasting them on the paper. They are just moving the squares around on their desk, just like your teachers are. Okay, go on this, please. Okay. And so now number 9, and then 10. And so they're just putting them into order. 11. ค่ะอันนี้เขาก็บอกว่าให้เรียงไปตามลำดับก่อนนะคะเรียงไปตามแนวนอนให้หมดก่อนเท่าที่มีแล้วถ้าอันไหนไม่มีเนี่ยก็เว้นช่องไว้นะคะ And now, some of my, oh, I'm sorry. I did make a mistake. Number 7 is sandals. Where should sandals go? Right. Exactly. I wonder. ค่ะ That should go back under number 3. yeah. That is in the same group Yeah, as it's the a shoes. kind of shoes ค่ะ Right. ค่ะอันนี้เขาบอกว่าเขาก็พบว่าพอเรียงไปเรื่อยๆชักจะกว้างเกินบอร์ดที่เตรียมมานะคะเขาก็เลยชักจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่ากลับไปมองที่เบอร์ 7ก็พบว่าเบอร์ 7เนี่ยเป็นชนิดของรองเท้าเหมือนกันก็น่าจะเป็นมาไว้ในกลุ่มที่1เหมือนกันอันนี้อาจจะเป็นทริคในการสอนก็ได้ค่ะอาจารย์ถ้าเป็นอาจารย์บอกเด็กตั้งแต่แรกเนี่ยเด็กเขาก็จะเหมือนกับอาจารย์ไปชักนำเขานำความรู้ไปให้เขาเลยโดยที่เขาไม่ได้คิดเองใช่ไหมคะแต่ถ้าอาจารย์ลองบอกเขาว่ามันเราลองทำไปเรื่อยๆของเราตามธรรมชาติโดยที่เราไม่ได้นึกอะไรเลยเนี่ยเขาก็จะรู้สึกขึ้นมาว่าเอ๊ะมันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าก็เป็นทำให้เขาเกิดความคิดของเขาด้วยตัวเองนะคะจะเป็นเทคนิคหนึ่งที่นำไปใช้ได้นะคะค่ะ is a good technique And so now we notice that after number 7 is number 8, and that is the pad thai, and that will then come down over here under the nam prik. ค่ะเบอร์ 8ก็เหมือนกันค่ะเบอร์ 8เป็นผัดไทยเพราะฉะนั้นผัดไทยเป็นชนิดของอาหารก็มาอยู่ใต้น้ำพริกนะคะเบอร์ 9 ตุ๊กๆใช่ไหมคะเดี๋ยวเราดูเขานะคะตุ๊กๆจะไว้ตรงไหน Right, and then we have to move all of the other ones to follow the order numerically. And so, as we continue our order, now we have 3 in a column here, which include the Nike shoes, the Adidas shoes, and the sandals. ค่ะหลังจากที่เขาจัดมาจนถึงเบอร์ 11นะคะเขาก็มาดูตามกลุ่มมาดูตามแนวตั้งนะคะพบว่าในแถวที่1ของเขาเนี่ยนะคะก็จะเป็นกลุ่มของรองเท้าเริ่มตั้งแต่รองเท้า Nike รองเท้า Adidas แล้วก็รองเท้าแตะนะคะเนี่ยค่ะกลุ่มถัดมาก็จะมาเรื่อยๆนะคะแต่เดี๋ยวลองดูตรงกลุ่มมีบางกลุ่มไหมคะที่อาจารย์เห็นว่ามันไม่เข้าพวกกันเดี๋ยวลองสังเกตดูนะคะว่ามีกลุ่มไหนบ้างหรือเปล่า And so, if you continue the order and put it into the complete order, it goes to 12, 13 repeats to the first group, the first column, and then all of the rest of them start to fall in place. 14 is the durian, goes below pad thai. 15 is the elephant, which goes below the tuk-tuk. 16 is my charan pura, which goes below bird thong chai. And all of the rest, we have the Bangkok Bravos below the Chiang Mai 6s. For number 18, we have Echo, which is another brand of clothing, which goes below the Mohom. And now we notice that up in the second row, we have 3, 4,
5 is missing, and then 6. But in this column, 6 does not work because these are singers, and this 6 is closed. So then we move it down to here. ค่ะทีนี้ก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะอาจารย์หลังจากที่จัดกลุ่มของตุ๊กเสร็จก็เรียงไปเรื่อยๆเบอร์10เป็นเบิร์ดเบอร์11เป็นคริกเก็ตเบอร์12เป็นหม้อห้อมใช่ไหมคะแล้วก็ขึ้นมา13เบอร์13ก็เป็นรองเท้าอีกละถ้าเป็นรองเท้าก็ต้องวนกลับมาในแถวแรกนะคะก็ต้องมาวางใต้7ก็เป็นเบอร์13เป็นแวนนะคะถัดมา14อาจารย์จะเห็นว่าเริ่มเป็นระบบมากขึ้นแล้วเพราะว่าทั้งชนิดของสิ่งที่เรานำมาจัดเรียงนะคะแล้วก็ลำดับตามตัวเลขด้วยนะคะก็มี13 14 15ไปเรื่อยๆนะคะ16จะเป็นใหม่เจริญปุระซึ่งก็อยู่ด้านล่างของธงชัยแม็กอินไตร์เบอร์10นะคะเบอร์17ก็เป็นฟุตบอลนะคะอยู่ข้างใต้คริกเก็ตเบอร์11นะคะ18เอ็กโคนี่ก็เป็นยี่ห้อของเสื้อผ้านะคะอันนี้ก็เรียงมาเรื่อยๆนะคะและพบว่าเบอร์6นะคะพอไล่เรียงตามมองอีกครั้งหนึ่งเบอร์5ขาดไปก็ยังไม่เป็นไรนะคะแต่พอดูเบอร์6แล้วเบอร์6พบว่าเบอร์6เนี่ยไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกับที่จัดไว้เดิมซึ่งกลุ่มเดิมที่เขาวางไว้เขาเว้นไปแค่ช่องเดียวก็จะมาตรงกับของเบิร์ดใช่ไหมคะพบว่าเป็นคนละกลุ่มเราก็ต้องเอากลุ่มของเสื้อผ้าดิกกี้เบอร์6นะคะไปไว้ตรงหม้อห้อมถูกไหมคะก็จะมาอยู่แถวขวาสุดนะคะ Yes, อาจารย์ดวงกมล already did hers. Can you show to Joe? We already did here. ขอกล้องมาที่อาจารย์ดวงกมลนิดหนึ่ง close ที่แผ่นที่อาจารย์ทำอะค่ะ And so, Okay, Joe here, is that correct? Though we don't have pictures. Correct. And then the extra squares are to complete the numbers that are missing. And so there is no number 2, so that one will come over here and go in the top space. The other number, which is 5, can go here. And then 25 would go down below. ค่ะ And so those 3 blank squares fill in the last numbers of number 2, number 5, and number 25 to start a new family. I'm sorry, a new period. ค่ะอันนี้เขาบอกว่าเราก็จะมีกลุ่มแผ่นว่างๆอีก3แผ่นใช่ไหมคะแต่แผ่นว่างๆ3แผ่นเนี่ยเขาก็เอาไปวางไว้ตรงตำแหน่งที่ขาดหายไปคือตำแหน่งที่2เขาไปวางอยู่ตรงข้างบนอันที่6นะคะตำแหน่งที่5ก็มาวางอยู่ใกล้ๆอันที่6ตรงนั้นตามที่ได้เห็นใช่ไหมคะแล้วอีกแผ่นหนึ่งเดี๋ยวนะคะพอดีของเขามองไม่เห็นอยู่ข้างล่างค่ะอยู่ข้างล่างเบอร์19นะคะอันนั้นเตรียมไว้สำหรับไว้เป็นธาตุอาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่จะค้นพบขึ้นมาใหม่ก็จะมีช่องที่จะเตรียมไว้ให้เขาไปอยู่ตรงนั้นนะคะ And so after they arrange them on the table, then I have them paste them onto the paper like your teachers already did. Once they paste them on the paper, then I have them color and label the similar groups. And so then these would be maybe all blue and blue. To show that those are all in the same group or family. And then the next one would be maybe another color of red to again show that they are all related by similar characteristics. ค่ะถัดจากนั้นเขาก็เริ่มมาทำให้กลุ่มเดียวกันเนี่ยสังเกตได้ง่ายขึ้นนะคะโดยกลุ่มแรกเนี่ยเขาก็ระบายด้วยสีน้ำเงินกลุ่มที่2ระบายด้วยสีแดงตามแถวนะคะกลุ่มที่3ระบายด้วยสีม่วงนะคะนั่นแหละค่ะก็คือแต่ละแถวก็ระบายด้วยสีต่างๆกันซึ่งในแถวเดียวกันเนี่ยสีเหมือนกันก็จะแสดงว่าเป็นลักษณะของสิ่งที่เป็นชนิดเดียวกันคล้ายกันนะคะในกลุ่มเดียวกันนะคะ
นั่นก็คือแสดงถึงลักษณะของเมื่อเปรียบเทียบกับทางเคมีก็คือลักษณะของสารที่มีสมบัติคล้ายๆกันเหมือนกันก็จะมาอยู่ในแถวเดียวกัน Joe, I have question. How do you know that where you're gonna put the blank papers in which column, which row? You know. Well, because those are the numbers that are missing. And so because they are the missing numbers, there are only a few places they can go because they have to be numerical from left to right. And so it is 1, 2. There is only one place really that 2 could go, and that would be right here. You could put, I guess, 2 in the second column, but just like the periodic table, you jump from hydrogen to helium. I tend to like to have them put it there. Well, I don't see that. I mean, you can put next to number 1. You could also do that. That's correct. And that I accept that also. But just because it is similar that way, it looks more like the real periodic table. Many students will put it in the second column, and it really does not matter. And then what they have to do is they have to come up with their own element that would fit into that column, whether it is in the second column or the last column. Okay, I would So, say for that example- I would say that if the student put at the second column, it should be okay too, right? Because they don't know the the table. Okay, That's all right. absolutely okay. correct. Good. That's correct. เมื่อกี้ที่ถามคำถามก็คือว่ารู้ได้ยังไงว่าจะเอาแผ่นเปล่าไว้ที่ตรงคอลัมน์ไหนใช่ไหมคะก็จริงๆแล้วคือถ้านักเรียนไม่รู้เลยก็ถ้าใส่คอลัมน์ที่2เราก็ให้เขาผิดไม่ได้นะคะเราก็ต้องให้เขาถูกไปใช่ไหมคะเพียงแต่ว่าให้รู้ว่าถ้าอยู่ในคอลัมน์ที่2ก็ต้องเป็นประเภทหนึ่งถ้าคอลัมน์สุดท้ายก็จะต้องเป็นอีกประเภทหนึ่งนะคะค่ะ Thank you. Please continue. Okay, and so then the last step is that they need to number the columns, and so they have columns 1, 2, 3, 4, 5, and 6, and then also number the rows so that they end up with the periods 1, 2, 3, 4, 5, and 6. And they also need to create their own elements for the 3 blank squares that fit with the correct column that they are in. So maybe for this one, it would be some other kind of sport, like polo or golf. In this one, they have to make some other kind of clothing, like a t-shirt or a swimming suit or something like that. And then another kind of shoes in this one. ค่ะอันนี้ถัดมานะคะหลังจากที่เราติดตัวว่างๆไปตรง3ที่คาดว่ามันจะน่าจะใช่แล้วนะคะตามที่อาจารย์สุวรรณได้เรียนไปเมื่อตะกี้ว่าอาจจะเถิบมาใกล้ๆ1ก็ได้ตัวแบงค์อันที่2นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเติมตัวที่จะเติมเข้าไปในแบงค์ตรงนี้ค่ะในช่องว่างตรงนี้ก็ต้องเป็นชนิดเดียวกับกลุ่มของที่เราวางไปด้วยนะคะซึ่งตรงนั้นเขาก็ได้ระบายสีไว้แล้วเช่นอันที่2เขาไปวางในกลุ่มทางขวาสุดนะคะเพราะว่าตรงนี้จะมีทั้งในแถวแล้วก็ตามแถวแล้วก็ตามแนวตั้งแนวนอนนะคะขอเรียกแนวตั้งแนวนอนดีกว่าแนวตั้งเนี่ยนะคะก็จะเป็นเบอร์2ก็จะต้องวางรูปของเสื้อผ้าใช่ไหมคะเบอร์5ก็จะเป็นชนิดของกีฬานะคะส่วนเบอร์25ก็ต้องเป็นชนิดของรองเท้านะคะเนี่ยค่ะในลักษณะนี้เมื่อเทียบได้กับการค้นพบธาตุใหม่ๆเราก็จะต้องมาดูว่าสมบัติมันเป็นยังไงแล้วก็จัดมันไปตามระบบตามหมู่ที่ถูกต้องนะคะ It's just an easy lesson because it's easier to talk about how all of the shoes are related and they're in a similar column as opposed to saying that there is hydrogen and lithium and sodium and potassium and rubidium, things that the students are not familiar with. ค่ะอันนี้เขาก็นำมาเปรียบเทียบกับตารางธาตุจริงของเรานะคะตารางธาตุจริงแถวแรกนะคะก็จะเป็นไฮโดรเจนลิเธียมโซเดียมโพแทสเซียมรูบิเดียมอะไรพวกนั้นใช่ไหมคะซึ่งสารในกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะคะก็จะเป็นสารลักษณะที่มีสมบัติใกล้เคียงกันคือสมบัติเหมือนกันในลักษณะเดียวกันนะคะหรือเลขถ้าพูดตามเคมีนิดนึงก็คือมีวาเลนซ์อิเล็กตรอน
อิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ยเป็น1เหมือนกันก็มาอยู่ในกลุ่มเดียวกันกลุ่มแรกนะคะก็คือเหมือนในลักษณะของตารางธาตุของเราแล้วล่ะค่ะสาเหตุที่เขานำเบอร์2ไปอยู่ขวาสุดแถวขวาสุดเพราะว่าเขาเปรียบเทียบกับฮีเลียมนะคะว่าฮีเลียมของเราเนี่ยเราก็ไปอยู่เป็น inert gas นะคะก็จะไปอยู่แถวขวาสุดของฮีเลียมเป็นเบอร์2ใช่ไหมคะแต่จะเอา2มาต่อ1ก็ได้นะคะแต่บังเอิญตามตารางธาตุจริงๆของเราเนี่ยมันอยู่ขวาสุดเขาก็เลยไว้ขวาสุดนะคะ And again, it is easier to talk about the sports group or the closed group as opposed to the halogens or the noble gases. And so in that way, again, we can relate back to it when we're talking about the real groups and say, remember how all of these sports were in a column? Well, the halogens are arranged the same way. And that is how the periodic table is put together. In these similar groups that go in columns from top to bottom, but also increasing size from left to right. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and so on. ค่ะก็คือตามที่ได้กล่าวไปเมื่อตะกี้เนี่ยนะคะก็คือ I didn't see before. See, I can get that red light on their mic when it goes on. เรียงตามลำดับไปนะคะถ้ากลุ่มไหนเป็นลักษณะเหมือนกันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันเช่นเมื่อกี้เขาอธิบายว่าอย่างแถวที่7ของตารางถ้าเอาแถวสุดท้ายก่อนนะคะตามที่เมื่อตะกี้กล่าวไปเป็นก๊าซเฉื่อยใช่ไหมคะถัดมาแถวที่7ก็จะเป็นกลุ่มของธาตุไฮโดรเจนซึ่งด้านบนสุดก็จะเป็นตัวที่เล็กที่สุดนะคะก็คือเลขน้อยที่สุดอยู่ข้างบนเหมือนกันนะคะก็คือเนี่ยค่ะเรียงตามลำดับอย่างนี้แต่มีลักษณะของการที่เป็นฮาโลเจนเหมือนกันค่ะประเภทเดียวกันนะคะกลุ่มฮาโลเจนก็อยู่ในกลุ่มที่7กลุ่มโนเบิลแก๊สหรือก๊าซเฉื่อยก็อยู่ในกลุ่มที่8นะคะตามนี้นะคะไม่ทราบอาจารย์มีคำถาม Are there any other questions? ค่ะอาจารย์มีคำถามไหมคะเข้าใจการวางใช่ไหมคะครับทางหัวหินไม่มีคำถามครับผมเข้าใจดีครับ Joe, I think it's very good. No questions from our side, and I think this is a good way to induce the periodic table to the students, so they understand that they have to group it up, and also it has to be numerical order. That's good. Correct. Again, I'm sorry that you did not get the pictures, but we will try and resend that in a format that it will make sure you get the pictures. Thank you. Shall we move to the Okay. next experiment? Yes, let's move on to the next one. So the next one are 9 simple chemical and physical lab stations. And the paper that you have, I give this paper to each of my students, and we'll have these 9 stations set up around the classroom. And so then they will walk around in groups and have to follow the instructions on these different papers. And so, translate please. ค่ะการทดลองถัดมานะคะจะเป็นเกี่ยวกับในตามตารางนะคะลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางเคมีแล้วก็ทางกายภาพนะคะอันนี้จะดูซิว่าแต่ละการทดลองเขาจะเรียกว่าเป็นสเตชันโดยที่เขาบอกว่าในห้องเขาเนี่ยจะจัดอยู่ทั้งหมดเดี๋ยวค่ะ9 กลุ่มนะคะซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะอยู่แต่ละมุมแล้วในใบที่อาจารย์ได้รับแจกไปแต่ละแผ่นก็จะเป็นแต่ละสถานีที่นักเรียนจะได้ศึกษานะคะในผลการทดลองก็จะมีให้บันทึกนะคะเริ่มตั้งแต่สถานีแรกจะเป็นเกี่ยวกับการเผาโลหะนะคะก็จะมีให้ใส่สิ่งที่สังเกตได้แล้วก็ลักษณะทางเคมีแล้วก็ทางกายภาพแล้วก็การอธิบายนะคะอันนี้เดี๋ยวเขาก็กำลังจะเตรียมอยู่ว่าจะยังไงต่อไปนะคะดิฉันเสริมนิดนะคะที่โรงเรียนนะคะ
ที่โรงเรียนที่East Side Union District อะนะคะเขาก็จะเป็นคลาสรูมแบบนี้แล้วก็ภายในห้องเรียนเขาเนี่ยก็จะมีโต๊ะแลบด้วยนะคะซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ด้านหลังห้องทีนี้ก็เข้าใจว่าสเตชันของเขาหมายความว่าโต๊ะนี้เขาก็จะวางอุปกรณ์เครื่องมือสารเคมีเอาไว้นะคะสเตชันที่1ก็จะเป็นเรื่องเผาเมทัลอย่างเงี้ยนะคะสเตชันที่2ก็จะเป็นอีกโต๊ะหนึ่งแล้วก็นักเรียนก็จะเทิร์นกันนะคะคนนี้ก็กลุ่มนี้แบ่งเป็นกลุ่มนึงก็ไปที่โต๊ะที่1แล้วกลุ่มถัดไปก็เลื่อนไปโต๊ะที่2เลื่อนไปโต๊ะที่3ทุกคนก็ได้ทำแล้วก็เวียนกันไปนะที่เขาเรียกสเตชันนะคะ Alright, I just explained to them that how you organize it in the classroom when you do these kinds of experiments, right? So you have stations in the bench, lab bench, each station is experiment. Correct. Our classrooms have counters around the outside of the room. And so I will spread these out so that the students are spread out around the classroom, and then also have some of them on the desks in the middle of the classroom. So I try and make the flow of the students as smooth as possible so they are not all clumping up. And so spread the stations out where the students have some space to work. And then, translate please. ค่ะก็จะคล้ายๆที่อาจารย์สุวรรณพูดไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ คือว่าในห้องของเขาเนี่ยค่ะก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆและเด็กก็จะเวียนกันไปนะคะแล้วก็มีพื้นที่ในแต่ละกลุ่มพอสมควรนิดนึงเพราะว่าเด็กก็จะทำการทดลองกันตรงโต๊ะตรงนั้นที่วางอุปกรณ์แต่อุปกรณ์มันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะคะไม่ได้ทำให้เกะกะสับสนวุ่นวายอะไรในตรงนั้นนะคะก็จะสามารถพอเสร็จกลุ่มที่1ก็อาจจะกำหนดเวลาไว้ว่ากลุ่มนึงสัก10 นาที15 นาทีนะคะพอหมดเวลาก็เวียนกลุ่มไปตามที่จะนัดหมายกันไว้ว่าจะเวียนไปอย่างไรนะคะ And so at each station I have this page with the simple instructions and then the basic materials that they need. So for example, the first station, they need a 1 centimeter piece of metal ribbon, and that metal ribbon is a piece of magnesium. I don't believe that I put that on there. I am sorry for not including that instruction. But with the metal ribbon, they then take it, and I will try and burn it with this lighter. I don't know if it will get hot enough to burn it, but they do it in a Bunsen burner at school. ค่ะอันนี้การทดลองแรกนะคะเป็นการเผาโลหะค่ะเผาแผ่นโลหะเขาก็นำแผ่นแมกนีเซียมนะคะมาตัดเป็นแผ่นบางๆเล็กๆนะคะแล้วเขาก็ความกว้างประมาณ1 เซนตามที่เอกสารที่อาจารย์ได้แจกไปนะคะแล้วเขาก็เผาด้วยอันนี้ในเอกสารบอกว่าเป็นตะเกียงบุญเซนนะคะแต่ในการทดลองอันนี้เขาใช้ไฟแช็กก็น่าจะได้นะคะคาดว่าน่าจะปลอดภัยกว่านะคะแต่ที่โรงเรียนมีเป็นตะเกียงแอลกอฮอล์ก็น่าจะได้เหมือนกัน Yeah, they're trying to increase the alcohol. It's not going to work with that for sure. จริงๆแล้วขึ้นอยู่ที่กับว่าอุณหภูมิถึงไหมนะคะไม่แน่ใจเขาเองเขาไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดเจนหรือเปล่าด้วยจุดไฟไลเตอร์อันนี้นะคะ Unfortunately, with the lighter, it is not hot enough to burn this piece of magnesium for the demonstration. And I don't know if your alcohol burners will get hot enough either. They might be a little bit hotter, but I don't know. But with this one, it is important to emphasize that the students not look at the flame and to make sure that they are burning just a small piece of the metal ribbon so that even when they drop it, it does not burn for very long. โจบอกว่าการใช้ไลเตอร์ของเขาเนี่ยไม่พอความร้อนไม่พอแล้วเขาก็คิดว่าตะเกียงแอลกอฮอล์ก็ไม่น่าจะพอความร้อนที่สูงจะต้องใช้ตะเกียงบุญเซนนะคะสิ่งที่ต้องการจะแสดงก็คือว่ามันจะเห็นสีโลหะแต่ละชนิดก็จะให้สีแตกต่างกันนะคะแต่พอดีอันนี้ไม่เห็นชัดนะคะ Alcohol is going to be colder than that. จะเห็นในรูปนะคะจะมีรูปที่ตรงข้างท้ายด้วยต้องให้ระวังนะคะ Joe I saw you put the safety sign flammable solid
at the top, at the bottom. So that's good to That is correct. let them know that be careful, right? Exactly. And that is one of the things that is not mentioned on here, but I emphasize that with all of my students, to be very careful with these different things. Even though many of them are common substances, if they are not careful with them, they can hurt them. And especially with this one, because the magnesium burns at 5,600 degrees, 5,600 degrees, that is very hot. Let me see. ค่ะ อันนี้เขาก็บอกว่าในท้ายการทดลองเนี่ยนะคะก็จะมีรูปของสัญลักษณ์สารอันตรายซึ่งสารแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีสมบัติแตกต่างกัน ตัวนี้เป็นโลหะที่สามารถติดไฟได้นะคะก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ flammable solid ตรงนี้นะคะอันนี้เป็นสัญลักษณ์สากลที่ดูแล้วก็จะทราบนะคะนักเรียนก็จะได้ศึกษาไปในคราวเดียวกันว่าถ้าเจอสารอย่างนี้ก็แสดงว่าโลหะอย่างนั้นโลหะที่เขาเห็นอยู่ในขวดตรงนั้นน่ะมีสมบัติในการลุกติดไฟได้นะคะ อันนี้จะลุกติดไฟได้นี่คือที่อุณหภูมิ 5,600 องศาเซลเซียสนะคะซึ่งแน่นอนเลยว่าตะเกียงแอลกอฮอล์ก็ไม่น่าจะได้ เห็นโรงเรียนบางไกรกมลทำอยู่เห็นไหมคะ ไม่เห็นเหมือนกันครับเป็นตะเกียงแอลกอฮอล์ครับ ไม่เห็นสีอะไรใช่ไหมคะมันไม่เบิร์นจริง ครับ ๆใช่ไหมคะค่ะ ครับผม Yes, Joe. The school has been trying using alcohol burner, and it doesn't work either. So we need Yeah, higher I don't think those temperature. are right. I think even the alcohol burners are colder than this. It looks like there I go. Okay. What I did was I cut the end so that it was several little pieces, like I cut it so that the piece of ribbon was frayed like this, and so there was more surface area for the fire to burn, and that was when I was able to get it to burn. So maybe if they try cutting it to smaller pieces, they can then get it to burn. ค่ะ อันนี้เขาก็ได้ปรับปรุงเทคนิคนะคะ จากอันเดิมเขาตัดเป็นแค่แผ่นริบบิ้นเป็นแบนปรากฏว่ามันไม่เกิดปฏิกิริยา เพราะว่าอุณหภูมิไม่ถึงใช่ไหมคะเขาก็เริ่มศึกษาว่าถ้าตัดให้มันเป็นฝอยๆเล็กๆตรงปลายๆนะคะแล้วเอาไปเผาซิมันจะเกิดไหมนะคะก็คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าเป็นการเพิ่มพื้นที่ผิวในการทำปฏิกิริยามากขึ้นนะคะแทนที่จะเป็นเพียงแค่ผิวด้านนอกของแผ่นอย่างเดียวอันนี้ก็จะเป็นมีเส้นเล็กๆๆมากขึ้นนะคะ เมื่อกี้โจเขาก็ลองเผาดูแล้วนะคะเราจะเห็นแสงแวบออกมานะสว่างจ้านั่นคือลูกติดไฟอะนะคะทีนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าที่ตรงผิวนอกเนี่ยมันถูกโค้ดเอาไว้นะคะอาจจะด้วยออกไซด์หรือพวกนี้มันเลยทำให้มันติดยากนะคะแต่พอเขาตัดแล้วเนี่ยทำให้ผิวหน้าของตัวแมกนีเซียมเองนะคะที่เผาที่ติดไฟได้ง่ายขึ้นนะคะนี่เขาลองตัดแล้วลองทำอีกทีหนึ่ง ค่ะนักเรียนทางหัวหินลองทดลองไหมคะลองตัดปลายแล้วก็ลองเผาอีกทีหนึ่ง Well, that's right. Generally, we do not tell them yet or talk about that it is magnesium oxide that is produced, but they're able to see the beautiful white powder that does come from it. And so then that is one of the observations they can make on their paper, that there is a white powder or a white ash, and that there was lots of smoke and very bright light. And so those are the observations that they would then record on their sheet. ค่ะหลังจากที่เขาทำแล้วใช่ไหมคะก็จะเห็นว่าเป็นไฟวาร์ปขึ้นมาหรืออะไรเนี่ยนะคะแต่ถ้ากรณีที่ไม่เห็นหรือว่าเห็นน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็นำมาจดในส่วนในตารางนะคะในส่วนรายงานผลการทดลองสิ่งที่สังเกตได้ในแถวที่3นะคะก็อาจจะเห็นเป็น
เป็นเป็นเฟรมเป็นสีขาวหรือไม่ก็เห็นเป็นตะกอนสีขาวเป็นคราบสีดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นสิ่งที่จดลงไปในช่องที่3นะคะ So then they must fill out whether they believe that is a chemical or a physical change and explain why. ค่ะส่วนช่องที่4นะคะแถวที่4ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางเคมีแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องอธิบายว่าเพราะเหตุใดมันจึงเกิดปรากฏการณ์อย่างนั้นขึ้นนะคะ คิดว่าตรงนี้คุณครูคงคุ้นเคยนะคะก็คือให้สังเกตเอาผลที่สังเกตเห็นเนี่ยเขียนไปก่อนเห็นเป็นผงสีขาวอันนี้จริงๆแล้วเมื่อกี้เผาแล้วเนี่ยเขาคิดว่าน่าจะเป็นออกไซด์แต่เขาก็ยังไม่แน่ใจนะคะแต่เราก็ใส่ได้ว่าเห็นเป็นผงสีขาวหรือเห็นเป็นอะไรนะคะคราบเขม่าดำหรืออย่างนี้ก็ได้นะคะเสร็จแล้วก็ให้อธิบายว่าเดาเหมือนกับเชิงกระเดานะคะว่าเป็นอะไรแล้วก็ใส่ไปในช่องถัดไปแล้วถึงจะอธิบายว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเช่นสมมุติว่าเราคิดว่าเป็นแมกนีเซียมออกไซด์อย่างนี้แสดงว่ามันน่าจะเกิดการออกซิเดชันนะคะเปลี่ยนจากโลหะให้เป็นโลหะออกไซด์อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็จะทำให้นักเรียนได้คิดนะคะเวลาดูการทดลองไปต้องคิดไปด้วยนะคะจากผลที่สังเกตเห็นค่ะ And again, this is an introductory lesson, so we don't go into great detail about what the products are, but that what their observations are that they make, and then to try and deduct whether that is chemical or a physical change. So, the next one is foaming chalk, and it's just a piece of classroom chalk put into a small test tube, and then some hydrochloric acid. On here again, it says a 1 centimeter piece of chalk and 3 drops. I have a little bit more than that to try and show you as close as I can. ค่ะการทดลองที่2นะคะเป็นเกี่ยวกับช็อกนะคะนำช็อกที่ใช้ในห้องเรียนเนี่ยนะคะประมาณ1เซนเศษเอามาใส่ไว้ในโหลดทดลองนะคะหลังจากนั้นก็โยนกรดไฮโดรคลอริก3หยดขอโทษลงไปในหลอดทดลองนั้นนะคะแล้วก็สังเกตดูจะเห็นว่าเกิดฟองนะคะ Yes I can see it clearly yes Okay. And so then again, now, to record their observations. Yes, what kind of concentration? Hydrochloric acid, how much? Normal? 3 normal? This is just one molar. ค่ะความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริกก็1โมลาร์นะคะ And it works very well with even half molar. Usually what I will do for this is I will have a small petri dish with the pieces of chalk already broken up and put in the petri dish, because otherwise they will use too many big pieces and there will not be enough material for all of the students, all of the different groups. ค่ะ And ว่าการทดลองของเขาบางทีเขาก็ไม่ได้ทำในหลอดทดลองนะคะทำในจานเพาะเชื้อนะคะพบว่าเขาก็วางช็อกได้ในขนาดต่างๆกันของแต่ละกลุ่มนะคะก็ทำให้เปรียบเทียบกันได้ แล้วเมื่อตะกี้เขากล่าวนิดนึงว่าถ้าความเข้มข้นของกรดมากกว่า1โมลาร์ก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาดีขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังด้วยว่าความแรงของมันก็จะเป็นอันตรายมากขึ้นด้วยเมื่อความเข้มข้นสูงขึ้นนะคะดังเช่นสัญลักษณ์แสดงความปลอดภัยของกรดไฮโดรคลอริกก็คือกลุ่มที่8นะคะเป็นสารลักษณะกัดกร่อนนะคะอันนี้นักเรียนเขาก็จะได้เรียนรู้ถึงสัญลักษณ์ตรงนี้ว่าสารไฮโดรคลอริกถ้าดูที่ขวดแล้วเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์อันนี้ติดอยู่ที่ขวดนะคะที่ฉลากเมื่อกี้โจบอกว่าใช้ 0.5 โมลาร์ก็เวิร์กนะคะก็ใช้ได้นะคะ 0.5 โมลาร์ก็ได้นะคะแล้วก็ช็อกนะคะก็ที่บอกว่าขนาดต่างๆกันเขาก็เพียงแต่พูดเล่นนะคะว่าเขาต้องหักไว้ให้เลยไม่งั้นนักเรียนเอาไปใช้เดี๋ยวไม่พอใช้นะทุกคนเอาชิ้นใหญ่ไปอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็ต้องระวังเรื่องกรดนะคะเพราะว่ากรดถูกหยดถูกมืออะไรอย่างนี้นะคะเป็นกรดกัดก่อนนะคะถ้าสมมุติว่านักเรียนโดนปุ๊บเนี่ยสิ่งแรกเลยคือล้างน้ำบ่อยๆล้างน้ำเยอะๆนะคะ also, while I want many of the students to try it, I also ask them to just do
one test per group so that I only use 8 pieces of chalk per class. It depends on how many materials I have. With the chalk, usually it's not too bad, but with the magnesium ribbon, I do not want every single student to burn that or I will not have enough materials. ค่ะตรงนี้ก็เป็นบอกว่าขึ้นอยู่กับว่าการทดลองเป็นอะไรนะก็เขาพยายามจะควบคุมไม่ให้ใช้สารมากเกินไปอะไรทำนองนั้นนะคะแต่สำหรับช็อกจริงๆก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าราคาไม่แพงแต่เขาบอกว่าถ้าเป็นแมกนีเซียมเนี่ยก็ต้องระวังเพราะว่ามันแพงนะคะก็ใช้วิธีว่าให้กลุ่มหนึ่งหลายๆคนทำด้วยกันไม่ใช่ว่าแต่นักเรียนแต่ละคนทำของตัวเองอันนี้ก็เข้าใจว่าเราก็คงดูกันอยู่แล้วนะคะAlso, especially with the magnesium, I am very careful about not putting out too much so that some student will take it and then burn it later on. Depending on the class, I will either give it to each group individually or I will just have 8 small pieces, so that is all that can be used up. ค่ะเขาก็กล่าวว่าโดยเฉพาะแมกนีเซียมนะคะต้องระวังมากเป็นพิเศษนิดนึงว่าถ้าเขาวางไว้เยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องกลัวว่าเดี๋ยวเด็กหยิบติดไปทำการทดลองที่อื่นซึ่งไม่ได้อยู่ในความควบคุมของเขาแล้วจะเกิดอันตรายได้นะคะ Are we ready to move on to number 3? Yes please Okay. Number 3 is again a piece of magnesium with the same 1 molar hydrochloric acid. ค่ะการทดลองที่3นะคะเป็นการทดลองคล้ายๆเดิมก็คือนำ1มารวมกับ2นำแมกนีเซียมที่เป็นแผ่นๆนะคะมาหยดกรดไฮโดรคลอริก3หยดนะคะกรดไฮโดรคลอริกก็คงจะปริมาณใกล้เคียงกันแล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ And what the student should observe is that there are lots of bubbles, there is sound that you can actually hear it, and the test tube actually gets warm. ค่ะสิ่งที่สังเกตได้ตามที่เขาเห็นเขาก็บอกว่าเห็นฟองนะคะนอกจากฟองแล้วก็ได้ยินเสียงด้วยนะคะเดี๋ยวดูทางหัวหินได้ยินไหมนอกจากนั้นพบว่าอุ่นๆนะคะถ้าอาจารย์จำการทดลองเขาวที่แล้วได้จะได้พูดถึงการคลายความร้อนดูดความร้อนตรงนั้นใช่ไหมคะถ้าอุ่นๆก็เกิดปฏิกิริยาคลายความร้อนขึ้นนะคะ Afterwards, also, it is possible to show the students as a demonstration that the gas that is being produced is flammable. ค่ะอันนี้เขา And there was the little pop. ค่ะอันนี้เขาพิสูจน์ว่าก๊าซที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมันสามารถลุกติดไฟได้นะคะโดยที่เขาตอนแรกเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเขาได้ปิดจุกไว้ก่อนโดยที่อัดก๊าซอยู่ในหลอดให้มันเกิดเต็มที่หลังจากนั้นจุดไฟแช็กนะคะแล้วก็เปิดนิ้วออกก็จะได้ยินเสียงป๊อกขึ้นมาจุดติดไฟเมื่อตะกี้นี้แต่อันนี้อาจารย์ต้องระวังนิดนึงนะคะเดี๋ยวนักเรียนเอาไปทำเองแล้วค่อนข้างจะอันตรายนะคะ And that little pop is characteristic of hydrogen. But again, I will show that as a demonstration afterwards and not have my students do that. ค่ะอันนี้เขาก็บอกว่าก๊าซที่เกิดขึ้น Not enough the second time. โอเคก๊าซที่เกิดขึ้นก็เป็นก๊าซไฮโดรเจนนะคะแต่ถ้าครั้งที่2ก็ไม่ติดละเพราะว่าปริมาณก๊าซที่เกิดขึ้นเนี่ยมันน้อยลงไปแล้วนะคะทางหัวหินต้องระวังนะคะกำลังเห็นจะทำอยู่นะคะทางโจบอกว่าการทดสอบการปิดไฟเนี่ยเขาทำเองนะคะเขาไม่ให้นักเรียนทำจะทำเป็นสาธิตให้ดูมากกว่านะคะเพราะว่าอันนี้ก็มีโอกาสเป็นอันตรายแต่ก็เข้าใจว่าไฮโดรเจนที่เกิดขึ้นมันน้อยมากนะคะก็เลยทำให้ดูในห้องในคลาสค่ะนะคะถ้านักเรียนจะทำต้องระวังมากๆเลยนะคะอาจจะต้องหันปลายเทสทิวไปทางอื่นอย่าให้โดนคนเกิดมันพุ่งเกิดอะไรขึ้นมานะคะจะโดนคนอื่นด้วยตัวเองด้วยค่ะ Any questions on the station or can we move on to number 4? No please go on number 4 Okay. อาจารย์คงไม่มีคำถามไหมคะตรงไปตรงมาไม่มีนะคะมีไหมคะ Okay please go on Number 4 is just some very dilute silver nitrate, and I have them put just 2 drops of that into the test tube, and then 2 drops of 1 molar sodium hydroxide
ค่ะการทดลองที่4นะคะเป็นเรื่องฝนกรดนะคะตอนแรกไม่ใช่ค่ะขอโทษ Silver Rain ค่ะไม่ใช่ Acid Rain เป็นSilver Rain ค่ะ เดี๋ยวลองดูแล้วกันก็คือใส่สารละลายซิลเวอร์ไนเตรต2หยดในหลอดทดลองนะคะแล้วก็ใส่1โมลาร์โซเดียมไฮดรอกไซด์ไป2หยดนะคะแล้วก็ดูการเปลี่ยนแปลงค่ะ And it is very obvious right away that there has been some kind of change because you have two clear liquids, and when they are added together, you get a blackish brown solid, and the liquid gets cloudy. ค่ะจะเห็นการเปลี่ยนแปลงซึ่งตอนแรกเนี่ยสารละลายทั้งคู่ทั้งซิลเวอร์ไนเตรตแล้วก็โซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยเป็นใสใช่ไหมคะแต่พอหยดเข้าไปแล้วเนี่ยพบว่าจะมีคล้ายๆกับตะกอนสีน้ำตาลแล้วก็สารละลายก็เปลี่ยนเป็นสีขุ่นขึ้นนะคะทางหัวหินดูท่าจะได้แล้ว Station number 5 is almost the same. It is using sodium hydroxide, but instead of the silver nitrate, it is copper sulfate. ค่ะการทดลองที่5นะคะจะคล้ายๆกับการทดลองที่4แต่เปลี่ยนจากซิลเวอร์ไนเตรตเป็นคอปเปอร์ซัลเฟตนะคะก็อัตราส่วนก็เหมือนเดิมนะคะคอปเปอร์ซัลเฟต2หยดในขณะที่โซเดียมไฮดรอกไซด์อันนี้มากนิดนึงเป็น5หยดนะคะอันนี้ต้องทำในหลอดทดลองที่สะอาดนะคะถึงจะเห็นผลการทดลองที่ชัดเจนนะคะ In this one, I have them put the sodium hydroxide in first and use 5 drops. And then add the copper sulfate second. And again, it is 2 liquids, but then you get a different colored blue and a solid. ค่ะอันนี้ขั้นในการทดลองเนี่ยเขาเติมโซเดียมไฮดรอกไซด์ไปก่อน5หยดหลังจากนั้นก็หยดคอปเปอร์ซัลเฟต2หยดนะคะพบว่าสีฟ้านะคะเปลี่ยนไปค่ะ Joe, can you just put the test tube with the white background so that we can see clearer? Maybe on the sheet, yes. ค่ะอันนี้ก็จะเห็นว่าสีฟ้าเปลี่ยนไปนะคะเป็นสีฟ้าที่ต่างจากคอปเปอร์ซัลเฟตเดิมนะคะที่วางที่โต๊ะออกเป็นสีฟ้าเขียวๆแต่ตรงนี้ออกเป็นสีฟ้าเข้มขึ้นนะคะ Is there any solid, any precipitate, anything? Joe, we cannot see it. Yeah, it is hard to see. There is a precipitate. Here is the original color of the copper sulfate, and so it changes to a much more blue color, and there is a precipitate. It is kind of sludgy, kind of thick, and almost like a jello. ค่ะลักษณะที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคล้ายๆกับเขาใช้คำว่าเจลเรานึกถึงเจลใช่ไหมคะคือมันจะข้นๆขึ้นนะคะคืออันนี้ทีถ้าเราดูปฏิกิริยามันจะเกิดเป็นพวกไฮดรอกไซด์มันก็จะเป็นเหมือนกับวุ้นๆนะคะนะแต่เราเห็นยากนะคะมันเป็นวุ้นขาวๆอะฮะ And that is what the rain in the title refers to in Station 4 and Station 5, is that there is a precipitate falling out. ค่ะในการทดลองที่4แล้วก็ทดลองที่5นะคะที่เขาบอกว่าเป็น Silver Rain กับ Copper Blue Copper Rain เนี่ยก็คือว่าเป็นการสังเกตการตกตะกอนนะคะอย่างการทดลองที่4ก็เป็นตกตะกอนของ Silver ใช่ไหมคะ Silver Hydroxide นะคะส่วนการทดลองที่5ก็เป็นการตกตะกอนของ Copper Hydroxide ซึ่งตะกอนของโลหะต่างชนิดกันก็มีสมบัติแตกต่างกันสีแล้วก็ความหนักเบาก็แตกต่างกันด้วยนะคะ And again, for the students, they may be not filling this out completely correct. They may be saying that these are physical changes and not chemical changes. But then afterwards, when we're all done with them, we will be talking about the different lab stations and try and correct
anything that they did not understand. ค่ะเขาบอกตอนแรกเนี่ยนักเรียนอาจจะเติมในลักษณะที่เห็นด้วยตาก่อนนะคะซึ่งอาจจะผิดจะถูกก็ไม่เป็นไรแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยมาสรุปให้นักเรียนฟังอีกทีนึงแล้วก็อธิบายว่าแต่ละปฏิกิริยาเนี่ยมันเกิดต่างกันยังไงนะคะ คืออาจารย์จะเห็นว่าในชีตนะคะแลบชีตที่ตารางที่เราต้องเติมลงไปเนี่ยนะคะช่องแรกจะบอกว่าเป็นอะไรที่เราสังเกตเห็นเช่นสีเปลี่ยนหรือตกตะกอนแต่พอมาช่องถัดไปที่เขียนว่า chemical or physical นี่หมายความว่าเราคิดว่าการเปลี่ยนแปลงอันนั้นเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะทีนี้นักเรียนอาจจะใส่ถูกใส่ผิดไม่เป็นไรใส่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายกันทีหลังว่าทำไมเราถึงว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีทำไมถึงเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะคะ Okay, so number 6 is just light a small candle and then melt wax onto the table. Oop, my candle went out. การทดลองที่ 6 นะคะก็เป็นการจุดเทียนไขนะคะแล้วก็หยดน้ำตาเทียนลงบน ในเขาบอกบนโต๊ะนะคะแต่ใน direction บอกว่าบนเพลทก็แล้วแต่ค่ะอาจารย์ลองดูเดี๋ยวถ้า โต๊ะก็คงได้ค่ะอาจารย์เหมือนกับที่วัดอะนะคะจุดเทียนค่ะแล้วก็ต่อก้นเทียนไปตรงที่ตำแหน่งที่หยดน้ำตาเทียนลงไปนะคะก็จะเห็นว่ามันติดอยู่กับพื้นโต๊ะโดยที่มีน้ำตาเทียนเป็นตัวยึดระหว่างตัวเทียนกับตัวพื้นโต๊ะนะคะ we do a lot here like this in the temples so people will Correct. understand what you're doing right now Correct. We have candles like this for birthdays. Today is Robert's birthday, so maybe we could sing happy birthday to him later on. Happy birthday, Robert. Happy birthday And so on this one, depending on the student, they might write down that it is a chemical change with the candle burning, or some of them actually recognize that it is a physical change of the wax melting and just having a phase change from solid to liquid. And so afterwards, when we were discussing this activity, we were able to talk about the two different changes that are occurring with this same station. ค่ะหลังจากที่จุดวางต่อไว้บนโต๊ะแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์ก็ให้นักเรียนสังเกตต่อนิดนึงว่าลักษณะก้อนเทียนที่เป็นในสถานะของแข็งเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเป็นในลักษณะที่เป็นของเหลวใช่ไหมคะซึ่งเป็นน้ำตาเทียนมันก็จะไหลลงมาได้นั่นก็คือเปลี่ยนจากภาวะที่เป็นของแข็งเป็นของเหลวแล้วก็พออุณหภูมิมันเย็นตัวลงมันก็จะเป็นของแข็งอีกครั้งหนึ่งได้นะคะตรงนี้สำหรับอันนี้นะคะอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เราบอกเป็นกายภาพนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็มีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีด้วยนะคะตอนนี้นักเรียนอาจจะบอกไม่ได้ว่าอะไรคือการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือกายภาพนะคะเดี๋ยวอธิบายต่อค่ะ Okay please go on continue Okay, number 7 is just holding a piece of ice until it starts to drip in your hand. But my ice has melted, but I think you guys understand that one okay. Okay let's try our side at the school we already prepare ice maybe they can try Okay. ค่ะ Okay. ทำเลยค่ะเอาหยิบน้ำแข็งขึ้นมากำที่มือเลยค่ะเย็นหน่อยนะคะแล้วก็ให้สังเกตเห็นเกิดอะไรขึ้นค่ะค่ะทางหัวหินค่ะ I just bloop, bloop, bloop. I have them drip the piece of ice into a beaker or into a bucket มีบิ๊ก until เกอร์นะคะมีบิ๊กเกอร์นะคะหรือว่ามี They can't เป็น hold it ชาม anymore กระมังอะไรก็ได้ค่ะรองเพื่อไม่ให้น้ำมันหยดนะคะโอ้โหบิ๊กเกอร์เล็กจังเลยให้น้ำมันไหลลงไปในบิ๊กเกอร์อะค่ะ Okay so you suggest that the student should observe what's happening how much water is coming out things like that That is correct. Just that it is undergoing a phase change, and they do not usually know of the expression phase change yet,
but just the idea that it is going from a solid to a liquid, and then whether that is a chemical or physical change. And then we will again talk about that afterwards. ค่ะอันนี้ก็เหมือนกับทดลองเทียนนะคะก็มีภาวะก็เปลี่ยนไปจากของแข็งเป็นของเหลวนะคะนี่ก็เขาก็จะอธิบายต่อไปหลังจากการทดลองจบสิ้นหมดแล้วนะคะ Any questions? No, I don't think. Okay, I didn't think so. Station number 8 is just tearing a piece of paper into smaller pieces. ค่ะการทดลองที่ 8 นะคะก็นำกระดาษมาจากแผ่นใหญ่ๆก็มาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆฝอยๆนะคะ And so then again, afterwards, when we were talking about it, it is the idea that it is still the same substance. Even though it has changed size, it has changed shape, it has not changed what it is made out of. And so then we can compare that back to something like the chalk that was in Station 2 that now maybe looks very different, or the ribbon that is now ash from Station number 1. And so they are able to compare that this is still the same material, but some of the other ones are different materials. And then again, that is one of the defining characteristics between a chemical change and a physical change. ค่ะการทดลองนี้นะคะก็จะเป็นพอหลังจากฉีกออกมาแล้วเนี่ยก็สังเกตว่าขนาดมันก็เล็กลงนะคะรูปร่างก็ต่างไปนะคะก็คือจากแผ่นใหญ่เป็นแผ่นเล็กแต่ตัวเนื้อกระดาษมันยังคงเหมือนเดิมสภาพเหมือนเดิมนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับการทดลองที่เป็นช็อคที่ใส่กรดไปหรือแผ่นโลหะแมกนีเซียมที่หยดกรดไปมีเกิดเขม่าเกิดเท่าเกิดการกัดกร่อนเกิดอะไรไปอันนั้นเนี่ยสภาพของสารตั้งต้นเดิมเนี่ยได้เปลี่ยนสภาพไปแล้วอันนี้เราก็จะเห็นความแตกต่างระหว่างการเปลี่ยนแปลงทางเคมีแล้วก็ทางกายภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะ Again, it is a very sort of simple station, but since this is one of our first lessons for the chemistry portion of our class, we want to make sure that they understand the difference between chemical and physical change. And it again is a very simple way to demonstrate that. I will go on now to station number 9, the last one with the gas powder. ค่ะการทดลองที่ 9 สุดท้ายนะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องก๊าซพาวเดอร์นะคะ Since your students did this one last time, you remember how it works. And I'm just putting 2 small scoops of baking soda, of the sodium bicarbonate, and just a couple of drops of the acetic acid. ค่ะการทดลองนี้นะคะก็นำผงฟูหรือโซเดียมไบคาร์ There's บอ the เนต foam. ใส่ลงไป1ช้อนนะคะ1ช้อนเล็กๆแล้วก็หยดกรดอะซิติกไป3หยดก็พบว่าเกิดฟองนะคะมีเสียงด้วยนะคะค่ะอันนี้เขาก็เป็นการเปรียบเทียบให้ดูนะคะตั้งแต่หลอดมีอะไรบ้างคะมีการทดลองแรกใช่ไหมคะมีซิลเวอร์เรนคอปเปอร์เรนแล้วก็คอปเปอร์ใส่เบสนะคะแล้วก็เดี๋ยวนะคะตะกอนขาวๆนั่นแลบอะไรเอ่ยจะเป็นก๊าซพาวเดอร์อันสุดท้ายก็ได้นะคะนั่นนะคะก็จะเห็นว่าการทดลองอันนี้เขายกหลอดมาเปรียบเทียบเพื่อให้ดูว่าสารผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันได้เปลี่ยนสภาพจากสารตั้งต้นไปแล้วซึ่งแต่เดิมเป็นผงฟูมันก็เริ่มมีฟองมีก๊าซมีอะไรใช่ไหมคะมันก็สภาพมันก็จะไม่เหลือสภาพเดิมละเป็นการเปลี่ยนไปทางเคมีซิลเวอร์เลนคอปเปอร์เลนก็เช่นเดียวกันนะคะก็จะมีการเปลี่ยนไปของสารตั้งต้นลักษณะจะไม่เหมือนเดิมนะคะ
Many of them say to put the test tubes back in the beaker. Often I will just use a beaker like this to have the test tubes at the different lab stations so that they are organized and not spilling all over. You can also use a simple test tube rack like these. Either one. ค่ะแต่ละสเตชัน After นะ we are คะ done with this, แต่ละสเตชันนักเรียนเขาก็จะมีบิ๊กเกอร์หรือมีที่วางหลอดทดลองนะคะก็ให้เขาเรียงตามการทดลองที่เขาได้ทำไปเพื่อที่จะเก็บไว้สังเกตผลการทดลองแล้วก็มาเหมือนกับว่ามาดิสคัสกันทีหลังนะคะ After they complete all the stations, then we are able to discuss which ones are chemical, which observations they made, and then which stations they think are chemical or physical changes, and then explain why. And so we were able to compare the different test tubes and observe that many of the chemical changes did not have a color change. Many of them had color changes, many of them produced gas, and then observe those different kinds of characteristics of chemical changes. ค่ะหลังจากนั้นก็พอทำการทดลองเสร็จทั้ง 9 การทดลองช่องแถวที่ 3 นะคะก็ได้บันทึกไปหมดแล้วว่ามีผลการทดลองอะไรบ้างที่เราสังเกตเห็นถัดมาในช่องที่ 4 ก็จะเป็นมาแยกชนิดว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคะเป็นทางเคมีหรือทางกายภาพนะคะซึ่งอันนี้เราก็จะเห็นได้ชัดจากการเปลี่ยนสีไปหรือว่าการเกิดฟองแก๊สขึ้นหรือว่ามีการตกตะกอนเกิดขึ้นนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะซึ่งทางกายภาพก็จะมีสภาพของสารตั้งต้นเหมือนเดิมโดยที่ไม่ได้อาจจะมีชิ้นเล็กลงอะไรเล็กลงเช่นฉีกกระดาษนะคะจะเห็นได้ชัดเจนขึ้นค่ะ Are there any questions regarding these stations? ค่ะมีคำถามไหมคะหรือคุณครูเคยทำการทดลองอะไรที่คิดว่ามาเติมเข้าไปตรงนี้ได้เพื่อให้นักเรียนได้เห็นความแตกต่างนะคะของปฏิกิริยาเคมีว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีหรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทางโรงเรียนวังไกลกังวลล่ะคะอาจารย์สุรพงษ์คะมีคำถามอะไรไหมคะ ในช่วงนี้ยังไม่มีครับอาจารย์ครับ I guess it's very easy that we can understand and we can see how we can compare it and then we can then discuss and explain later on. I don't think we have any questions for this time. And like you said, they are very simple but you still get to see gas production. You get in a couple of different ones. You see a precipitate, a color change, a temperature change, and so there are all of the different characteristic chemical changes just in these simple stations. Yes, I'm sure that the student will be excited when they do all these things because they can observe the difference, the changing. Yes. Well, and especially they like burning the magnesium. They always want to do that one again and again and again. You know, the one that we normally did is putting sodium into water. Yes, unfortunately, we do not get to do that one anymore, but when I used to do that, that is a very exciting one also. One time when I first started teaching, I put aluminum foil in with hydrochloric acid inside of a flask and a rubber stopper with a hose coming out. And we would run the hose into a small pan of soapy water, catch the bubbles, and then scoop up the bubbles to burn the hydrogen in the bubbles. That's even more exciting. Yes. เขาบอกว่าเขาเคยทดลองก็เอาอลูมิเนียมฟอยล์แผ่นฟอยล์นะคะแล้วก็เติมกรดแน่นอนเราก็จะได้แก๊สนะคะแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะต่อท่อลงไปในอ่างน้ำนะคะเพราะฉะนั้นแก๊สไฮโดรเจนก็จะบับเบิลเข้าไปในอ่างน้ำใช่ไหมคะแล้วเขาเราใส่โซปลงไปหน่อยหนึ่งใส่ดีเทอร์เจนต์นะลงไปหน่อยหนึ่งก็จะเป็นฟองใช่ไหมคะไฮโดรเจนจะอยู่ในฟองพวกนั้นนะคะแล้วเขาโกยฟองขึ้นมาแล้วก็จุดไฟมันก็จะระเบิดตุ้ม
แต่อย่าไปทำนะคะถ้าจะทำนะคะมาปรึกษาดิฉันนะคะดิฉันมี small scale นะคะเราทำค่ะเล็กนิดเดียวแล้วก็เราใช้ทาง electrolysis ก็ได้หลายอย่างแล้วก็พิสูจน์ได้ว่าเราสามารถแยกน้ำกับไฮโดรเจนแยกไฮโดรเจนกับออกซิเจนจากน้ำอะค่ะแล้วก็พิสูจน์โดยการจุดไฟ Well that's good I'm telling what you did It's excited yes But unfortunately, that was how it was supposed to work. For me, what unfortunately happened was the hose ended up sticking above the level of the soapy water, and when I put the match to light the bubbles, the flame ran back up the hose into the flask, lighting the hydrogen that was in there, blew the top off, shot it into the ceiling, and then spewed all over the Wow class. that's I don't want to see that เขาบอกว่า Luckily, we were practicing correct safety and we had our safety goggles on, but it was still a little exciting, I guess you could say. Yes very excited ของเขาทำเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่าพอจุดไฟเนี่ยเขาเรียกว่า flashback อะค่ะคือไฟติดที่ตรงปลายตรงฟองสบู่ก็จริง แต่ว่ามันตามไฮโดรเจนท่อไฮโดรเจนกลับไปที่ตรงฟลาสของเราที่เราทำปฏิกิริยาก็เลยทั้งหมดเลยก็เลยระเบิดเลยคราวนี้แล้วไฟไหม้อะ เราคงไม่อยากเห็นตรงนั้นนะคะฉะนั้นการทดลองทั้งหมดเนี่ยอาจารย์จะต้องบอกนักเรียนนะคะอย่างที่เขาพยายามใส่สัญลักษณ์อันตรายทั้งหลายนะคะอันไหนบ้างที่อันตรายในลักษณะแบบไหนนะคะอาจารย์คงต้องดูก่อนนะคะบางอันก็คงไม่ทำให้นักเรียนทำเราคงต้องสาธิตนะคะและก่อนสาธิตอาจารย์คงต้องลองก่อนนะคะ Yes very good thank you for your experience That is one other point that when our students are doing this, I did not practice very good safety tonight. I do not have my goggles on. But for these lab stations, I have my students wear safety goggles just to get in the habit of working with chemicals and having the safety goggles on. And just in case something were to go wrong, their eyes would be protected. เขาจะให้นักเรียนใส่แว่นตานะคะก็อกเกิลของเขาเนี่ยก็คงคล้ายๆกับที่เขาว่ายน้ำดำน้ำอย่างเงี้ยค่ะมันคือไม่ต้องปิดมิดชิดนะคะคือป้องกันตาคือตานี่สำคัญมากแต่ว่าเราคงอยู่ที่เราว่าเราต้องเลือกการทดลองอะไรให้กับนักเรียนนะคะที่การทดลองเนี่ยถึงแม้จะเป็นอันตรายเนี่ยนะคะถ้ายิ่งเป็นอันตรายมากเท่าไหร่ยิ่งต้องทำให้ในสเกลเล็กๆลงไปนะคะมันก็จะอันตรายก็จะลดลงนะคะแต่ก็ยังมีอันตรายอยู่นะคะฉะนั้นคงต้องระวังเหมือนกัน Alright I warn them that if they gonna let the student do make sure that they have goggles on Then you wear the goggles. Are there any other questions for tonight? โอกาสอีกครั้งหนึ่งค่ะมีคำถามไหมคะมีคอมเมนต์ไหม หัวหิ คะ นมีคำถามครับอาจารย์ครับ มีคำถามจากทางหัวหิน Yes, ครับ there is ผม one ค่ะเชิญค่ะอาจาร Hi, ย์คะ Mr. Joe. Meet you again. May I have a question? จะฝากถามอาจารย์ไปเลยนะครับว่าเพื่อคนอื่นจะได้เข้าใจบ้างนะครับ คือมันอย่างนี้นะอาจารย์นะจากการทดลองทั้งหมดที่9 ตอนเนี่ยมันจะเป็นข้อสรุปอันหนึ่งว่า การเกิดปฏิกิริยาเคมีจริงๆนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นได้นะครับ ก็คือการเกิดก๊าซการเกิดตะกอนและก็สีที่เปลี่ยนไป ทีนี้ผมใครจะถามต่อมิสเตอร์โจอีกนิดหนึ่งว่านอกจาก3 สิ่งนี้แล้ว เราสามารถที่จะดูได้โดยวิธีอื่นๆอีกไหมครับนอกจากกรณีที่มันเกิดก๊าซเกิดตะกอนแล้วก็สีที่เปลี่ยนไปเนี่ยเพราะนั้นเรามีวิธีอื่นไหมครับที่จะมองว่าเป็นปฏิกิริยาเคมีเหมือนกันครับค่ะอาจารย์คะมีอีกอันหนึ่งค่ะคือความร้อนไงคะนะคะที่เราบอกเราจับดูว่าร้อนไหมอันนั้นก็เป็นอีกอันหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะถามคำถามนะคะJoe there is a question here well as you said that when we do the experiment and we have to observe anything changing like you said that there is precipitation color changing what else a gas happening or Gas production. or heat forming something like that right what is Correct. other thing that we should observe to see that it has something changing Well,
they should be able to observe them in the test tubes while they are doing it. And I do not try and give them the answers. I let them find their own answers through experimentation and inquiry. And then afterwards, we will discuss what they observed, and I will try and make sure that they observed the correct things or that they recognized the things that were taking place. But I do not try and give them the answers ahead of time. Yes, okay. I would say that maybe some kind of smelling that also can be observation also. That's correct. Some of the gas production may have a smell. The chalk may have a slight smell. And so we will practice wafting, and that is one of the techniques that I mentioned to them, is that they need to waft the gas towards them rather than just shoving their whole nose into it. Right ค่ะก็โจก็บอกว่าเวลาเราให้นักเรียนทำการทดลองแน่นอนเราก็ต้องบอกว่าให้นักเรียนสังเกตในทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนี่ให้จดให้หมดนะคะก็เมื่อกี้นี้คุณครูก็ทราบแล้วว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ดูว่าตกตะกอนการเปลี่ยนสีนะคะเกิดแก๊สนะคะหรือว่าดูว่าความร้อนความเย็นอะไรเงี้ยนะคะอีกอันหนึ่งที่ดิฉันเสนอไปก็คือคงมีเรื่องของกลิ่นอีกอันหนึ่งที่เราบอกได้นะคะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่การดมกลิ่นก็เหมือนกันก็คงไม่ใช่ว่าดมโดยตรงใช่ไหมคะก็ตามวิธีการของเราก็คือเราก็ต้องระวังเรื่องอันตรายไว้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดมเนี่ยใช้มือโบกนะคะโบกให้กลิ่นแก๊สเนี่ยเข้ามาหาเรานะคะก็ตรงนั้นก็จะบอกได้อย่างเช่นพวกถ้าเราสังเคราะห์สารพวกที่เป็นเอสเตอร์อะไรเงี้ยเราก็จะเป็นสารที่หน้าหอมหน่อยหน้าดมหน่อยนะคะแต่ถ้าแก๊สบางอย่างเช่นอาจจะเกิดปฏิกิริยาแล้วเป็นแก๊สไข่เน่าอย่างเงี้ยก็ไม่น่าดมแล้วก็อันตรายมากๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะทำแล้วบอกว่ารู้ว่าปฏิกิริยาเกิดเป็น H2S หรือซัลเฟอร์ไดออกไซด์พวกนี้นี่ความจริงไม่ควรจะมาให้นักเรียนทำนะคะแต่ตรงนี้ก็คือจะได้กลิ่นที่แปลกไปที่เราบอกได้ว่ามันต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะก็เท่าที่นึกได้ก็คงเป็นแค่นี้ค่ะแต่โจเขาก็ย้ำว่าเวลาให้นักเรียนดูเนี่ยก็บอกให้นักเรียนสังเกตทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นการเปลี่ยนแปลงแต่อย่าเพิ่งไปบอกนักเรียนว่าจะเกิดอะไรจะเห็นอะไรนะคะค่ะมีคำถามอีกไหมคะค่ะนักเรียนมีคำถามค่ะมีนักเรียนจากหัวหินนะครับอาจารย์ครับ If we change the egg heat to the base, will it the same observations in the station 1, station 2 or 3? Do you get it? If we use base instead of acid, do you think it's going to be the same or not? I mean, the observation changing. Are we back? Okay. Can you hear it? Okay, you're back, right? So, Ajahn Supawan, could you Yes. please repeat the question again? One student in Hua Hin school is asking the question. So Okay. if we change acid to base for station 2, 3, so you Yes. think the observation will be the same, the results? That whether the results would be the same for stations 2 and 3? I'm sorry, I did not understand the question. Could you repeat, please? Yes, if we change acid to base, like station 2, instead of add acid into chalk, a piece of chalk, we use base instead, like sodium hydroxide, what's going to happening? Or magnesium. That is an with sodium excellent question. I think your student should try it and write down her observations. นะคะก็ไม่ว่าเราเกิดคำถามอะไรนะคะก็คือเราต้องลองนะคะแล้วก็ดูซิว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นไหมแต่ก่อนจะลองนะคะอาจารย์แนะนำว่าเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเรากำลังใช้สารอะไรสารนั้นมีคุณสมบัติยังไงก็คือจะดูว่ามันอันตรายขนาดไหนนะคะแล้วก็ถ้าจะลองเนี่ยคือลองปริมาณน้อยๆถึงแม้ว่ามันจะระเบิดมันจะอะไรมันก็ยังเป็นเล็กน้อยเรายังควบคุมมันได้นะคะก็เขาก็แนะนำว่าลองค่ะ yes thank you
It is possible to do these as demonstrations, and it is much faster, but then the students do not have the experience of observing it firsthand. And I think especially in this activity, practicing the skills of observation are very important, and then to work on afterwards the interpretation of that data. Okay. I don't think we have any more questions. Okay. So I think we can end. Is there any more questions? Hear something? No? Okay. So I think we can end now for this session. Janarapon. Okay. Well, again, I thank you very much for the honor of sharing this with you tonight. It is a great honor for me and very enjoyable. And Robert has asked me if you can call him back in about 5 minutes to discuss the interchange in October. Sure. Yeah, Is that but, okay? Yes, sure. But before we finish, perhaps Ajahn Supawan has something to show, right? Yes, I want to show you Oh, that's right, you had- my kids. Yes. Would you like to see it now? Yes, okay. Okay. Please. I have to move. Yes. You see this? When all the reactions that you have shown us, mostly more general chemistry or inorganic chemistry, right? So when you do organic chemistry, then you have problems about heating and also those glassware because you need to heat it up and boil it. So what I did is that I have try to solve the problem. How we gonna let the student do like distillation, like melting point determination, things like that. Okay, you can see this one. This one is the hot plate, which is very small. Okay, it's about 20 centimeter in diameter. And what I had is I have the aluminum block. See this? And in this aluminum block, then we have several sides that you can put in any flask that you like. Like you can have like the round bottom flask, this one, okay? Or you can have the other sides like a cylindrical, or you can call it like a pear shape, but it can stand. That is excellent. Right? So you can work with like 3 milliliter instead. Now what you have, I have designed in this one. You can see this one. I call it melting point bullet. The melting point bullet. See this hole? Okay. So what you can do is that you can find the melting point. Like this. And then we have capillary tube. So you can put the substance you want to find the melting point and you insert it in here. Alright, so you can have heat it up and you do a melting point determination. You can put thermometer and then you can read the temperature that is melting right in one set. Besides that, that is beautiful. Yes, I have this. Show you, excuse me. A knockdown lap stand. See, so it's become a portable. I think I need to ask Robert to buy this set for me. Yes, I think the foundation will do that for you. Yeah. Okay, so this is a set. I think I'm going to fly out to Thailand to pick it up. Yes, that's right. Please come. Okay, so you have lap stand, see? And in the set you have clamps, clip, everything included. So it's ready for you to do the laboratory. Okay? I think you need to start marketing those kits. Those are beautiful. Will you help me to do that as a distributor in San Jose? See, this I one would love also. to. Yes, I also include the miniature water pump. So you do recycling. You can do distillation. See that? We have all condenser. Even the fractionating column. See, all in one I set. think you will need to send a model kit for us to examine it and make sure it will work with our supplies here. Well, of course, it's worked very well. It's going to the UNESCO website soon.
UNESCO also So we will can expect to sponsor it. receive it next week? Right, you don't have to wait for that, right? You can have it right away. I think Ajahn Natapon can carry one for you, huh? Well, Well, that's all I want to show Maybe I you. can fly out next week and bring it back. We're Yeah. very impressed. why not? That is very wonderful. Yes, I think this way then the student can really have distillation, do distillation, refluxing, melting point determination, the boiling point determination. They also can do even sublimation easily because it include that's the three finger column like that. You see, so you can do sublimation as well easily. You just put in That is here. great. Yeah, and any reaction that you want to observe, then you can use this hole. You can use this one, so you can see through the window Is- what's changing here. Is that block made out of aluminum? What? Is that block made out of aluminum? Yes, it's aluminum block. Yes, Yeah. this is aluminum. So this is good also when after you finish one experiment and you don't have to wait it too long, make it cool down. So you can No, put because the it cools off aluminum- very rapidly. That right. Put in water and suddenly the temperature down. You can start a new Right. reaction. So it's already that is been wonderful. out using here in Thailand. So many schools already have this. Perhaps in San Jose you would like to have some. Yes, so we will receive that first one next week, correct? I don't know. Trial That's copy. That soon. That is how it works in the United States. Is the companies send out a trial copy or two. Yes, we think about it. Okay, that's all I want to show Well, to again- you. I'm sorry? Well, that's it. That's all I want to show to you about the kids. How is wonderful. how marvelous it is. Maybe I will send you one of my kits next time. You see, Robert does not give me quite the same budget. What you say, Ajahn Natapon? Well, we will try to market this product to San Jose first. Okay? Yeah. For a And special price. of course, yeah. Well, thank you especially- very much again. It is a great honor for me to be able to share these lessons with you. I hope they are useful for you. Oh yes, of course. We learn a lot, a kind of technique, a good technique that you did. Yes. Okay. So thank you. Have a good night, and we'll be back in contact in 5 minutes. Sure, yeah. Okay. Good night. Yeah, so thank you very much, Okay, Joe. good night. Yeah, thank you very much for a wonderful lesson, chemistry lesson. Thank you.ค่ะ ก็จบการอบรม Bye-bye. ครูนะคะสำหรับวันนี้ในหัวข้อ chemistry ค่ะ ขอบคุณค่ะ